สวัสดีครับผมเฟเลแท็บเล็ต .com นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องความสามารถในการเชื่อมต่อตัว A10 Alfa ผ่าน Aircard นะครับวันนี้ผมก็จะมาใช้ตัวเจ้า Aircard for Android รุ่น Huawei E1750 นะครับโดยใช้ซิมของ AS ทดสอบกันเบื้องต้นเราก็ใส่ซิมเข้าไปใน Aircard ก่อนนะครับโอเคครับเสียบผ่านพอร์ตUSB ของตัว A10 Alfa ได้เลยนะครับโดยตรงโอเคครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีขึ้นลักษณะนี้ครับ external device in ครับสักครู่หนึ่งรอมันจับสัญญาณหลังจากนั้นเนี่ยตัวสัญญาณโทรศัพท์ตรงข้างแบตเตอรี่เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นจากกากบาทเป็นสัญญาณเต็มครับมาแล้วครับอันนี้ผมมีเซตค่าไว้แล้วถ้าขึ้นเครื่องหมายอย่างนี้ G เรามีเครื่องหมายขึ้นลงแบบนี้แสดงว่าโอเค connect ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือการเซตค่าไม่ยากครับเราไปที่เมนู Setting ครับ Wi-Fi and Network แล้วก็ Mobile Network ครับติ๊กถูก Data Enable กับ Data Roaming นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราเข้าไปใน Access Point Name ก็จะมีขึ้นเครือข่ายของตัวซิมการ์ดที่เราใช้อันนี้ก็เป็น AS นะครับเท่านั้นเองครับเราก็จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วสังเกตง่ายๆครับดูเครื่องหมาย G ตรงนี้ครับผมลองเทสให้ดูนะครับเปิดเบราว์เซอร์ครับโอเคครับอันนี้ผมใช้เป็นซิม AS นะครับเชื่อมต่อได้ก็ยังมีตัว Aircard for Android อีกหลายรุ่นนะครับที่ใช้งานได้ในตระกูลของแบรนด์ Huawei ก็สามารถดูได้ในเว็บบอร์ดในกระทู้เก่าๆใน Fele Tablet นะครับจะมีแจ้งรุ่นอยู่ว่ารุ่นไหนบ้างที่เป็น Aircard for Android นะครับลองเลือกดูได้แต่ละรุ่นก็มีราคาถูกแพงแตกต่างกันไปนะครับก็ขอจบการรีวิวการใช้งาน Aircard สำหรับรุ่น A10 Alfa ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ